ครับนี่คือลูกกบธรรมชาตินะครับลูกออสนะครับที่ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับที่ไม่ได้ผลครั้งนี้คือได้ผลเดือนสิงหานะครับวันที่30ฝนตกแรงนะครับมาถึงวันที่31วันนี้ก็วันที่1นะครับก็ได้มาดูน้ำนี่คือลูกออสนะครับของกบนะครับเล่นน้ำไปแล้วครับ